ถึงเวลาเบิ่งเจ้าของถึงเวลาศึกษาของจริงแล้วการสาธยายธรรมการสวดมนต์การท่องการเว้าเป็นแค่เพียงแผนที่เป็นแค่เพียงวิธีการที่พระโนสวดมนต์ยามมื้อเช้าที่จริงมันเป็นภาคปฏิบัติตอนเช้ามันเป็นเห็นธรรมเพิ่นรวมรัดตัดตอนย่อนออกมาจนแล้ว ย่อนออกมาจากธรรมจักรกับปวัตตนสูตรปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรปฏิปฏิทุกขัง มันเป็นคำย่อเพื่อที่ให้เขาสังเวชให้เขาเห็นทุกเกิดจากการพลัดพรากทุกเกิดจากการประสบกับสิ่งว่าเป็นที่รักที่พอใจทุกเกิดจากการปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นเพิ่นยนต์ออกว่าเพิ่นมีแต่ทุกข์กับทุกข์กันว่าพระพุทธเจ้ายนต์ออกว่าแล้วเพิ่นก็บอกต่อไปมันเป็นอย่างที่เป็นทุกข์ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เพิ่นจึงมาบอกอีกว่าโดยย่อก็คืออุปาทานคำว่าอุปาทานก็คือการเข้าไปสร้างเงื่อนไขสร้างเหตุว่ามันเป็นอัตตาตัวตนที่แท้จริงว่ามันเป็นของเฮาที่แท้จริงเพิ่นว่าอุปาทานก็คือเข้าไปสร้างไปก่อเรื่องขึ้นมาไปขี้ตู้ไปยึดไปถือเอาในสิ่งที่มันบ่แม่นของเจ้าของเพราะว่าเฮาขาดตัวปัญญาขาดความรู้แจ้งในสภาวะเหล่านั้นรู้ความจริงของสิ่งที่มันเป็นจริงแต่เฮารู้ขาดเคลื่อนจากความเป็นจริงสิ่งที่มันกำลังเกิดสิ่งที่กำลังเป็นสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลง มันมีตัวหนึ่งเข้าไปบังคับมันมีตัวหนึ่งไม่ได้เข้าไปบังคับให้มันเป็นของเข้ามันไหมมีตัวหนึ่งเนาะก็คือตัวอวิชชาก็คือความโง่ย่นง่ายๆคำว่าอวิชชาก็คือความโง่ดีๆนี่แหละความโง่ชั้นดีเลยล่ะที่มันปิดบังว่าถ้าไม่เข้ามองเห็นสิ่งที่มันเป็นแต่ว่าเขาคิดว่าเขามีความคิดความเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นของเขา อุปทานขันธ์ทั้งห้ามันเป็นของเขาเพราะว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมหรือว่าจะเป็นสิ่งภายนอกหรือสิ่งภายในเปิดมาสมมติอันนั้นมันเป็นสมมติแต่ว่าอันนั้นมันเป็นความจริงเพิ่นก็ใช้เข้ามาศึกษาธรรมหมายถึงความจริงธรรมหมายถึงความจริงเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งหนึ่งนึงปิดบังไม่ให้เขาเห็นความจริงก็คือสมมติก็คือหมายถึงของที่บ่แม่นความจริง เข้ามาสมมติหมายถึงของที่บ่แม่นความจริงแต่ว่ามันปิดบังเข้าบ่สามารถทำให้เขาเห็นวันนี้เขาก็ต้องมาศึกษาธรรม ศึกษาธรรมก็คือการว่าศึกษาเรียนรู้บ่อยมันตัวเขาได้อีกต่อไปบ่ให้ความหลงมันตัวเขาได้อีกต่อไปเจ็ดจังสี่ได้ใจมันจังสี่ออกมาอยู่ซื่อๆถามว่าใจมันสิปล่อยว่างบ่พระพุทธเจ้าก็ต้องมาสอนเทคนิคสอนวิธีการสอนแนวทาง ที่การที่จะเข้ามาเหตุให้มันจังไหนเหตุให้มันปล่อยว่างในสิ่งเหล่านี้
เราต้องว่าให้ทีละขั้นตอนมันเป็นขั้นตอนนี่วิธีการมันเป็นขั้นตอนโมเมนต์ว่าทีรวมเราตัดตอนนิพพานเลยโมเมนต์ก็คือการทำงานคือกันมันเริ่มต้นจากจุดใดคล้ายๆกับว่าเพิ่นจีพระพุทธเจ้าแก่จากลอยลงมาหาศูนย์เพิ่นแก่จากลอยลงมาหาศูนย์คล้ายๆกับว่าเพิ่นจีคือห้องสารแหเนี่ยเพิ่นจีไรมันจะลูกแหไปจุดสุดท้ายมันก็คือถูกเพิ่นจีไรจากจุดสุดท้ายไปก่อนก็คือไล่จากทุกข์ไปก่อนไล่จากทุกข์ออกไปแล้วก็ไปเบิ่งเหตุให้เกิดทุกข์บัดที่นี่มันจะไล่เป็นขั้นตอนอยู่เด้ไล่เข้าไปจนฮอดโตสุดท้ายมันคือเอียงโตสุดท้ายแล้วก็เมื่อเข้าไปถึงโตสุดท้ายแล้วเขาจะสามารถไล่ย้อนไปย้อนมาได้ตั้งแต่โตสุดท้ายมาฮอดโตแรกตั้งแต่ตัวแรกพอตัวสุดท้ายได้เพื่อมาแจ้งชัดรู้แจ้งก็คืออะไรจากทุกศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้คนมีความสุขเป็นศาสนาที่สอนให้คนเทียบจังไหนให้มันมีความสุขมีวิธีการทำให้มันเกิดความสุขโดยพุทธให้ศึกษาทุกก่อนมีศาสนาเดียวที่สอนให้ศึกษาทุกข์ไม่ได้สอนให้เห็นสุขก่อนขันผู้ใดมาปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้มันเกิดความสุขผู้นั้นจะบ่ได้รู้ธรรมะบ่เห็นธรรมะขันผู้ใดมักให้ศึกษาทุกข์เช่นนั้นก็ได้ให้มันเกิดทุกข์ผู้นั้นจะมีปัญญาทันทีทุกข์สอนให้คนมีปัญญาคำว่าทุกข์สอนให้คนมีปัญญาสอนให้เฮารู้จักต้นเหตุของมันคำว่าทุกข์ขันเฮาเห็นสุขนี่เห็นสุขก่อนทุกข์เขาจะบรรลุจากต้นเหตุเลยมันจะเพิ่นสิหลงก็จะว่ามันจะมีความหลงแต่เมื่อใดที่เฮาเห็นทุกข์ศึกษาอยู่กับทุกข์จนเกิดความเคยชินเรียนรู้สภาวะของทุกข์แล้วทุกข์มันจิตตัวเฮาบ่ได้อีกต่อไปความทุกข์มันจะบ่สามารถวัดตัวเฮาให้เป็นทุกข์แล้วมันได้อีกแต่ว่าส่วนมากนี่สิพากันอยากได้สุขก่อนสิอยากได้สุขก่อนว่าปฏิบัติงานก็จะให้มันเป็นสุขนอนก็จะให้มันเป็นสุขกินก็จะให้มันเป็นสุขฟังก็จะให้มันเป็นสุขเบิ่งก็จะให้มันเป็นสุขวันที่นี้มันก็เลยบรรลุจากธรรมะก็เลยบรรลุจากธรรมะเพราะว่าสิ่งนั้นเป็นทำให้คนมีความหลงกรอบน้ำจิตใจเพื่อจะให้เขาออกมาออกมาจากบ้านออกมาจากเพื่อนออกมาเพื่อจะมาประสบว่าเจอกับโตเจ้าของไม่ให้ไปเพิ่มผู้อื่นไม่ให้ไปหวังว่าผู้อื่นสิซอยผู้อื่นสิให้ผู้อื่นสิจังสันเพราะว่าความรู้สึกของมนุษย์ความปลอดใจของมนุษย์คือหวังเพิ่มสิ่งอย่างอื่นที่มันโมเมนต์ความสามารถของเจ้าของให้เพื่อจะได้รับผลตอบแทนนั้นไหมทำเพื่อจะได้รับผลตอบแทนนั้นไหมเว้าเพื่อจะได้รับผลตอบแทนนั้นไหมเพื่อจะให้ผู้อื่นมาตอบแทนเจ้าของกันไหมเพื่ออยากให้ผู้อื่นมาซอยเจ้าของกันไหมนี่คือความรู้สึกของมนุษย์แต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นบริสอนแนวนั้นเนี่ยมันเป็นสอนให้เจ้าของซอยเจ้าของเองคือเขาปรารถนาสิ่งไหนบ่ได้สิ่งนั้นมันสิเป็นทุกข์เขาปรารถนาให้คนอื่นสมมติว่าเขาทำดีกับผู้อื่นสิเขาซอยเหลือผู้อื่นมันเมื่อเขาบ่ทำดีกับเขาเป็นผลตอบแทนเขาบ่ซอยเหลือเขาเป็นผลตอบแทนมันก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมาในใจมันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาในใจคือเขาไปหวังเขาไปปรารถนาเขาไปหวังต้องการให้ผู้นั้นผู้นี้มาซอยเขาที่จริงมันเป็นแนวทางเลยเพิ่นว่าการทำบุญหรือการภาวนาอย่าไปหวังเหตุแล้วก็อย่าไปหวังผลเพียงแต่เขาทำให้มันดีที่สุดทำให้มันดีที่สุดที่มือนี้
แล้วผลมันจะเกิดตามมาเองโดยเขาบ่ต้องไปนั่งขาดไปนั่งหวังนะเขาสร้างกรรมประเภทใดกรรมประเภทนั้นมันจะมาหาเขาเองโดยเขาบ่ต้องไปปรารถนาดอกก็คือเขากินเขานะเขาบ่ต้องปรารถนาว่าเขาต้องอิ่มดอกตามมิโตหนึ่งความหลงโมหะก็คือตัณหาอยากเกิดความอยากขึ้นมาก่อนอยากให้เขาอยากให้เขาอยากจังสั้นอยากจังสิที่จริงแม้จะถึงสิบ่มีความอยากมันก็อิ่มเนี่ยการกินเขาเนี่ยถึงเขาจะบ่ปรารถนาไว้มันอิ่มมันก็อิ่มเนี่ยการกินเขาเนี่ยคือขันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไปลัดขั้นตอนของธรรมชาติส่วนมีความน้อยเนื้อมีความตำใจเกิดขึ้นมีความทุกข์เกิดขึ้นบ่อยากให้มันมีความทุกข์กันไหมบ่อยากให้มันมีความน้อยเนื้อตำใจกันไหมอยากให้มันถึกใจกูอยู่ตลอดเวลากันไหมน่ะเขาไปขวางได้ไปขวางได้การทำบุญคือกันอยากได้ตั้งแต่บุญอยากได้ตั้งแต่กุศลอยากได้ตั้งแต่สิ่งที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตว่าต้องไปอยากได้ว่าต้องไปปรารถนาดอกเขาทำดีที่สุดแล้วของดีมันจะเขาว่าหาเอาเองตามธรรมชาติโดยว่าต้องปรารถนานะว่าต้องไปว่าอันนั้นจะเป็นนั้นอันนี้เลยว่าต้องไปว่าของทุกอย่างมันจิตล่องหลอกธรรมะมันจิตจัดสรรในตัวมันเองคือว่าฟังโดกับว่าสิ่งไหนที่เฮาปรารถนานะสิ่งไหนที่เฮาอยากได้สิ่งไหนที่เฮาปรารถนาสิ่งไหนที่เฮาหลงเฮาเยอะแยะแสวงหามันสิแล่นหนีจากเฮานะสิ่งใดที่เขาตั้งความหวังไว้หลายๆอยากหลายๆมันสิแลนหนีจากเขานี่คือกฎแห่งธรรมชาติประเภทหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งไหนที่เขาบ่อยากเอาแล้วบ่อยากมีแล้วบ่อยากได้แล้วมันสิแลนมาหาเขาโดยอัตโนมัตินี่อย่าเพิ่งเสือกธรรมะนะอย่าเพิ่งเสือกเพราะว่าเขาไปฝืนธรรมชาติตรงนี้ล่ะเพื่อฝืนธรรมชาติตรงนี้เข้าก็เลยผู้ใดสิ่งที่เจ้าของปรารถนามันอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามระหว่างปรารถนากับบ่ปรารถนาสิ่งใดที่เขาบ่ปรารถนานี่นะสิ่งใดที่เราปรารถนาหรือบ่ปรารถนานี่เขายืนอยู่ตรงกลางเนาะยืนอยู่ตรงกลางระหว่างปรารถนากับบ่ปรารถนาลองเบิ่งแล้วของทุกอย่างมันที่เขามาหาเขาตามอัตโนมัตินะของทุกอย่างมันจะเป็นจะมีขึ้นมาเองคือเข้าให้แบบบ่หวังผลตอบแทนแล้วเขาสิได้สิ่งที่เขาอยากได้เสียบ่อยอันนี้จะเพิ่งเสือเด้อเข้าทำบ่หวังผลตอบแทนบ่หวังผลเอียงแล้วเขาสิได้ผลที่เขาต้องการนั่นกลับขึ้นมาหาเขาอันนี้ก็ยังเพิ่งเสือแต่ว่าให้เฮ็ดไปกันแต่ว่าคนส่วนหมายให้เพื่อจะเอาสังเกตบ่ให้เพื่อจะเอาบัดนี้เจ้าจึงบ่ได้ในสิ่งที่เจ้าอยากนะให้เพื่อจะเอาคันให้เพื่อจะบ่เอาแล้วเจ้าสิได้ในสิ่งที่เจ้าปรารถนาก็คือความสุขนะความสุขมันจะแล่นเข้ามาหาเฮาเบิ่งเฮาทำแบบบ่หวังผลเฮาสิได้ผลสิ่งที่เฮาปรารถนาบุญใหญ่มันจะเกิดขึ้นคือความสุขความสบายใจมันจะเกิดขึ้นตามมาขันเข้าถ้ำโดยหวังผลจิตของเข้าที่สับสนในสิ่งที่จะฟ้องกระทำขันเข้าหวังผลขันเข้าโบปาถนาขันเข้าโบยินดีโบปาถนาในสิ่งที่จะฟ้องให้สิ่งที่จะฟ้องทำสิ่งที่จะฟ้องเบาเขาโบหวังผลโบหวังสิ่งที่ปรารถนาแล้วเขาจะเข้าใจเข้ามาธรรมะธรรมะมันจะจัดสรรเองในตัวมันจะแลนเข้ามาหาเขาเองก็คือความสบายใจมันจะเข้ามาความสงบความสบายมันจะแลนเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้รู้จักกฎไกของธรรมชาติเรานี่เพราะมีตัณหาเข้าไปแทรกก่อนให้เราก็อยากได้ทำเราก็อยากได้คิดเราก็อยากได้นี่ตัวว่าความอยากมันอยู่มอหนึ่งเนี่ยธรรมะมันอยู่มอหนึ่งเนี่ยเพียงแต่ว่างกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่คือเงานี่คือหากของมันจะสวยว่างสามตัวนี่ว่างเงาคนนี้เราของทุกอย่างมันเข้าสู่ธรรมชาติเดิมของมันหมดของทุกอย่างไม่ได้เข้าสู่ธรรมชาติเก่าของมันก็คือความสบายความสุขมันจะเกิดขึ้นเองแต่ว่าที่มันเกิดความสุขแน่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 
ที่พระพุทธเจ้าเป็นคนไปตั้งแต่ลูกแห่จนไปหอดจอหอดเหงามันก็คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากามตัณหาคือความยินดีคือความชอบย่นลงมาแล้วก็คือความชอบใจกามหมายถึงชอบตาเห็นรูปเกิดความมักเกิดความชอบขึ้นมาหูฟังเสียงเกิดความมักเกิดความชอบขึ้นมาก็เรียกว่ากามกันตาเห็นรูปบ่มีความมักบ่มีความชอบบ่มีความยินดีบ่มีความต้องการนั่นแสดงว่ากิเลสบ่มีครอบงำจิตใจเราให้สังเกตเมื่อตาเห็นรูปให้สังเกตว่าใจเจ้าของมันมีความยินดีในกับรูปนั้นบ่ใจมันกระเพื่อมกับรูปที่เห็นบ่หูฟังเสียงมันเกิดอีหยังเกิดขึ้นนะขันสิ่งเรานี่โมกกับเพื่อมทั้งโมหะสามารถทำให้จิตใจวันไหวได้แสดงว่าถึงขันหนึ่งแล้วขันที่จิตว่างเฉยได้ตัวกรรมกระเทศลดหน่อยถอยลงนะตัวกรรมมาถึงความยินดีความกำหนัดพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสขันว่ามีความยินดีในพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสกรรมนั่นก็จะขาดหายไปภวตัณหาอีกอันหนึ่งกามมันเป็นโตคำว่าเป็นโตชั่วโล่งถ้าไม่เกิดภวตัณหาแล้ววิภวตัณหาโตกามนะภวตัณหาก็คืออยากได้หลายกว่าเก่าหันไหมอยากเห็นหลายกว่าเก่าหันไหมอยากเบิ่งหลายกว่าเก่าหันไหมอยากให้มันเป็นจังสั้นไหมอยากให้มันเป็นจังสี่ไหมอยากให้กายเป็นจังสั้นไหมอยากให้คนนั้นเป็นจังสั้นไหมอยากให้คนนี้เป็นจังสี่ไหมอยากให้เจ้าของเป็นจังสั้นไหมอยากให้เจ้าของเป็นจังสี่ไหมอยากให้ใจเจ้าของมันจะความสุขกันไหมอยากให้เจ้าพูดว่าสรรเสริญเจ้าของกันไหมอยากให้เจ้าของมีแต่ความเป็นไงเป็นตัวเนื้อก็คนทั้งหลายทั้งปวงกันไหมนี่เพราะว่าตัณหาที่หันเคยมาจากอยากแบบละเอียดอยากแบบละเอียดจนเขาแทบจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ใจดิ้นล้วนกับวนกับไว้จนเขาแทบจะไม่รู้เลยว่าภาวะตัณหาปัญญีวิภาวะตัณหามันเป็นยังไงบ่อยากให้ผู้นั้นเป็นจังสันบ่อยากให้ผู้นั้นเป็นจังสี่บ่อยากให้เขาเป็นจังสันบ่อยากให้เขาเป็นจังสี่อยากให้สิ่งของเขาอยู่กับเขาตลอดไปบ่อยากให้คนอื่นมาเห็นให้เขาเดือดร้อนวุ่นวายอันหนึ่งอยากอันหนึ่งเจตนาที่จะเอาอันหนึ่งเจตนาที่จะเอามันออกธรรมะบ่แม่นเอามันเข้าแล้วบ่แม่นเอามันออกธรรมะบ่แม่นพักใสเลยทรงมันแล้วก็บ่แม่นจินดีกับมันพอมีความสุขเกิดขึ้นเขาก็อยากให้ความสุขนั้นเกิดขึ้นอยู่นานๆเกิดขึ้นอยู่รำไปพอมีความเดือดร้อนนี่ความทุกข์นี่ใจก็อยากพักใสเลยทรงมันธรรมะมันโมเมนต์ว่าพักใสเลยทรงทุกข์ธรรมะโมเมนต์ว่ายินดีกับสุขธรรมะมันเป็นกลางๆนะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อว่าอย่าเอาของที่มันมีเนี่ยออกไปตั้งเด้อสิ่งไหนมันมีเราอย่าเอามันออกไปสิ่งไหนบ่มีอย่าเอามันเข้ามาฟังง่ายหรือฟังยากสิ่งไหนมันมีแหละอย่าเอามันออกไปสิ่งไหนที่มันบ่มีอย่าเอามันเข้ามาขันคนที่มีตัณหานี่จะฟังยากฟังตรงนี้พอมีความสุขเกิดขึ้นก็อยากให้ความสุขอยู่เนื่องๆกันไปพอมีความทุกข์ก็อยากพักดันมันออกไปหันไปความทุกข์สิ่งที่มันมีอยู่แล้วอย่าเอามันออกเบิ่งมันศึกษามันความสุขมันบ่มีแล้วก็อย่าไปแล่นหามันอย่าไปดึงมันเข้ามาของทุกอย่างมันเป็นแค่สภาวะที่มันมีตัวนึงมันเป็นตัวหลอกลวงเฮาอยู่ในใจมันมีตัวนึงอยู่ก็คือตัณหาความนึกความคิดความรู้สึกว่าเขาต้องเฮ็ดใดเขาต้องทำใดเขาต้องจังสันจังสีคือไปเข้าไปแทรกแซงเข้าไปแทรกแซงกายพ่อเข้าไปแทรกแซงใจอีก ตัณหาเนี่ยนี่ที่จริงของทุกอย่างบ่ว่ากายบ่ว่าใจนี่บ่มีผู้ใดแทรกแซงอีหยังกันได้ดอกบ่มีผู้ใดแทรกแซงหยังกันได้เขาบ่สามารถเข้าไปแทรกแซงกายได้กายเขาก็ต้องผ่านหน้าที่ของกายไปนะว่าจะเป็นการเจริญเติบโตว่าเป็นการผิวพรรณวรรณะหรือจะเป็นการแก่หรือจะเป็นการผมที่มันงอกออกมาเล็บที่มันงอกออกมาขนที่มันงอกออกมาฟันที่มันงอกออกมาผิวพรรณสารพัดร่างกายนี่เขาบ่สามารถแทรกแซงอีหยังมันได้เลยแต่ว่าเขาสามารถอยู่กับมันหาแนวใหม่มันกินห
หาแนวมาให้มันใส่หาแนวมารักษามันได้แต่ว่าเขาจิ๋วเขาไปแทรกแซงว่ามันต้องโมเจ็บมันต้องโมแก่มันต้องโมตายบ่ได้สิ่งเหล่านี้เขาแทรกแซงบ่ได้สิ่งที่เขาสามารถแทรกแซงได้คือเขาสามารถทำให้มันอ้วนหรือทำให้มันผอมแค่นั้นก็คือตัณหาที่ว่ามันเป็นจริงกินน้อยหรือกินหลายแค่นั้นอย่างอื่นเห็นบ่ได้ผมบอกว่าให้มันงอกกับบ่ได้เล็บบอกว่าให้มันงอกกับบ่ได้ฟันบอกว่าให้มันหลุดกับบ่ได้สิ่งเหล่านี้แต่ว่ามีตัวหนึ่งเข้าไปแทรกแซงก่อนก็คือตัวตัณหาอยากให้กายเป็นจังสั้นอยากให้ผมเป็นจังสีอยากให้เล็บเป็นจังสั้นนี่ก็คือตัวเข้าไปแทรกแซงกายคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยอย่าพยายามไปแก้ไขมันให้เบิ่งมันไปตามธรรมชาติทำความเข้าใจกับมันนะหรือสภาวะของใจคือกันเข้าไปแทรกแซงใจอีกต่างหากนะเมื่อนี้ใจกูขึ้นบ่สบายแท้แบบว่าก็ไปโทษผู้อื่นว่าเห็นเจ้าของบ่สบายก็ไปโทษสิ่งอื่นว่าใจบ่สบายแต่เราไม่ค่อยย้อนกลับมาหาใจแม้แต่ใจเองเขาก็บ่สามารถแทรกแซงมันได้ใจมันสิดีเขาก็บ่สามารถแทรกแซงมันได้ใจมันสิบ่ดีเขาก็บ่สามารถแทรกแซงมันได้มันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งของใจซื่อๆมันเป็นอาการอันหนึ่งของใจที่มันเกิดขึ้นซื่อๆบ่มีผู้ใดสามารถเฮ็ดอีหยังได้ดอกนะบ่มีผู้ใดสามารถเข้าไปแก้ธรรมชาติเหล่านี้ได้ดอกแต่ว่าตัณหามันเข้าไปแก้บัดที่นี้ตัณหามันพยายามสิแก้พยายามสิเฮ็ดพยายามที่จะไปบังคับคล้ายๆว่ามันติดนิสัยบังคับนะบังคับผู้อื่นบ่พอนะให้ผู้อื่นได้เฮ็ดให้มันถึงใจเจ้าของมาบังคับใจเจ้าของอีกนะโดยการใช้อำนาจมีทิฏฐิมีมานะมีอัตตาตัวตนเข้าไปแทรกอีกทิฏฐิคือความเห็นผิดเกิดขึ้นนะความเห็นผิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของกูแก้ได้กูเฮ็ดได้ใจนี่เป็นกูแก้ได้กูเฮ็ดได้เป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาในจิตนะมานะการเข้าไปถือคิดว่าเป็นกูอีกนะแล้วก็ไปใส่กิริยาอาการข่มเหงผู้อื่นโดยคำเบาใส่กิริยาอาการข่มเหงผู้อื่นโดยการกระทำกิริยาอารมณ์กระทบกระแทกผู้อื่นใส่สายตาใส่กิริยาอันบ่เหมาะสมใส่ผู้อื่นเพราะมันเป็นกูอยู่ในหันเองมันเป็นกูอยู่ในหันนะเพราะว่าใจเราเนี่ยมันท่านได้เป็นใจที่เป็นความจริงคือที่เป็นธรรมชาติของใจอิริใจที่บริสุทธิ์อิริมันก็เลยถึงโมหะถึงกิเลสถึงตัณหาถึงทิฏฐิถึงวานะของน้ำใจเมื่อมันของน้ำจิตใจหาทางออกว่าในวันที่นี้นะเมื่อหาทางออกว่าในกระทิ้นล้นอยู่ในวัฏสงสารนะแลนหาแต่ความทุกข์มันเผาเจ้าของวันที่นี้แท้ที่แลนหาความสุขนะมันก็แลนหาแต่ความสุขนั่นแสดงว่าเจ้าดำรงชีวิตแบบผิดพลาดอันใหญ่หลวงเลยในการดำรงชีวิตของเจ้าเพราะว่าเจ้าบ่เชื่อพระพุทธเจ้านะส่วนมากคนบ่เชื่อพระพุทธเจ้าไปเชื่อตั้งแต่ผู้อื่นนะที่เพิ่นว่าคันผู้ใดเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตครอบครัวชีวิตเจ้าของชีวิตมีความสุขคันเชื่อคำพระพุทธเจ้าคันผู้ใดเชื่อพญามารถือเอาเงินตาเป็นไงในครอบครัวหรือประเทศชาติหรือสังคมครอบครัวนั้นสังคมนั้นประเทศนั้นย่อมเดือดร้อนคันผู้ใดถือเอาธรรมะนะธรรมะหมายถึงอีหยังธรรมะก็หมายถึงคุณงามความดีนะถือเอาคุณงามความดีเป็นไงว่าถือเอาวัตถุเป็นเครื่องชี้วัดแต่ว่าคนซุมื้อนี่ถือเอาวัตถุเป็นเครื่องชี้วัดถือว่าคนนั้นมีเงินแสดงว่าคนนั้นเป็นคนดีนั่นคือเจ้าเห็นว่าถือตามความเป็นจริงแล้วนะคนดีๆว่าจำเป็นต้องมีเงินนะบางทีคนมีเงินอาจจะมีความดีกว่าคนบ่มีเงินก็ได้บางทีคนบ่มีเงินอาจจะมีความดีกว่าคนมีเงินก็ได้มันบ่เกี่ยวแต่ว่าซุมื้อนี่คนเฮาเอาอัตตาเอาเงินตราเอาอำนาจวาสนาเป็นเครื่องชี้วัดว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือคนบ่ดีสังคมเฮาจึงเดือดร้อนนะครอบครัวเฮาจึงเดือดร้อนคันบ่มีเงินก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมันบ่เกี่ยวกับเงินนี่แหละมันทะเลาะกันคันเฮามีเขากินอยู่นำกันเห็นอกเห็นใจอภัยกันสงสารกันมันก็มีความสุขขึ้นมาได้คือเฮาเอาธรรมะครองเฮือนเฮานะเอาธรรมะครองเฮือนอยู่วัดคือกันคันวัดบ่มีธรรมะก็อยู่นำกันยากนะคำว่าธรรมะก็คือจ้องจับผิดกันอยู่ตลอดเวลานะจำอิจฉากันอยู่ตลอดเวลาก็หาความสุขบ่ได้บ่ว่าแต่บ้านฮอดวัดแต่วัดใดกันบ่มีการประชุมวัดใดกันบ่มีการพร้อมเพรียงเคียงหน้ากันวัดใดที่บ่มีการทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เนื่องนิดแล้วก็วัดใดผู้อื่นมาแล้วเฮาบ่ต้อนรับสิพักใส่ไล่ส่งผู้อื่นออกจากวัดนั้นจะเสื่อมทันที
นะวัดนั้นจะเสื่อมทันทีที่พระเจ้าวันว่ากล่าวไว้เลยนะเข้าปรารถนาให้คนทั้งนอกเขามาสู่วัดเข้าปรารถนาให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนักบวชทั้งหลายเขามาสู่วัดเพราะวัดนั้นจะเจริญรุ่งเรืองธรรมะสังเกตบางวัดบางวัดบทไงแต่ว่ามีพระอยู่องค์เดียวมันเป็นอย่างเอาให้สังเกตมันบางวัดน้อยๆแน่ๆวัดผู้บาอาจารย์ผู้วัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้มีการก่อสร้างมีแต่กระต๊อบน้อยๆกุฏิน้อยๆเป็นยังพระก็ไปอยู่หลายแต่มันต้องมีอันนึงหลายอยู่หันก็คือความสุขขันเท้าอยู่บอกใดเราเขามีความสุขเขาที่อยากอยู่บอกนั้นหรือขันเท้าทับเอียงเราเขามีความสุขเขาที่ทับอยู่บอกนั้นละนี่คือสภาพว่าความคิดเขาต้องการเขาคิดว่าต้องการเงินทองอัตตาพวกเกี่ยวเลยขอให้เขามีความสุขเช่นนั้นแหละเขาที่ต้องการตัวจุดนั้นแต่ว่าคนในโลกมนุษย์นี้ที่มองไม่เห็นจุดนี้นะมองไปเห็นแต่วัตถุมองไปเห็นแต่อัตตาเงินตามองเห็นแต่สังคมที่เขาพากันนิยมกันนะจนเริ่มธรรมะของพุทธเจ้าเมื่อเริ่มธรรมะของพุทธเจ้าความเศร้าความเดือดความร้อนมันก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวสังคมนะสำหรับมื้อนี้ก็ที่เพื่อเราละเนาะที่เฝ้าเรียนธรรมะถ้ามันได้ธรรมะเบามากอาจจะพึงเสือธรรมะเบาเด้อแต่เราเอาพิจารณาบนเกิดว่ามันแมนบอมันถือบอเราเอาไปปฏิบัติตามล่องเบิ่งนะเอาวันนี้กับแพร่เมตตา